ตอนที่ 18 นิทานก่อนนอน เรื่องสัญญาณที่ถูกลืม ในโลกหลังการล่มสลายของเทคโนโลยีที่เงียบงันไร้เสียง นักเก็บของเก่าค้นพบสัญญาณปริศนาที่อาจปลุกความทรงจำของโลกเก่า และภัยอันตรายที่หลับไหลอยู่กับมัน ทะเลทรายกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยซากเทคโนโลยีเก่า 100 ปีหลังจากโลกสิ้นเสียงความวุ่นวายกลายเป็นความเงียบ เทคโนโลยีกลายเป็นฝุ่นผง ผืนทรายสีทองทอดยาวสุดสายตา แสงแดดสะท้อนระยิบระยับบนผิวโลหะที่หลงเหลือจากอดีต ดีไวอิเล็กทรอนิกส์ที่ครั้งหนึ่งเคยเรืองรอง บัดนี้กลายเป็นเพียงซากสนิม ถูกฝังในทรายร้อนระอุ แผงวงจรแตกกระจาย สายไฟขาดรุ่งริ่งลู่ไปตามลมแรงแห่งทะเลทราย เสียงลมวิวแทรกผ่านระหว่างโครงเหล็กเก่า เงียบสงบ แต่น่าหวาดหวั่น เหมือนทั้งโลกหยุดนิ่ง ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของยุคสมัยที่เคยรุ่งเรืองโนวา นักเก็บของเก่าผู้กล้าหาญและอยากรู้อยากเห็น โนวาขี่จักรยานลอยฟ้าผ่านซากเมืองเก่า เขาก้มเก็บดีไว้อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียหาย แล้วถอนหายใจอย่างแผ่วเบา และเริ่มค้นหาเศษโลหะที่กองอยู่ด้วยมือของเธอ จักรยานลอยฟ้าของเธอจอดอยู่ข้างๆ โนวาหยิบดีไว้แปลกๆที่ยังคงกระพริบไฟและส่งเสียงเบาๆ ประกายไฟพวยพุ่งออกมาจากสายไฟที่พันกัน มือที่สวมถุงมือซึ่งถือดีไว้เทคโนโลยีส่วนใหญ่นิ่งเฉย บางทีอาจมีอาการสั่นสะท้านเล็กน้อยจากความผิดหวัง ใบหน้าที่มองเห็นบางส่วนยังคงแสดงความผิดหวัง โนวากำลังตรวจสอบสายไฟที่ขาด ปล่อยสายไฟหล่นลง สีหน้าของเธอแสดงออกถึงความยอมแพ้และเหนื่อยล้า วงจรตายอีกแล้ว ไม่มีอะไรใช้ได้เลย แสงสีฟ้าเย็นหรือสีขาวจางๆด้านหลังที่กองซากรถกระพริบเป็นช่วงๆสัญญาณอ่อนๆโนวาที่อยู่ด้านหน้าหันเอียงหน้าเล็กน้อยโนวาเดินอย่างระมัดระวังไป 2-3 ก้าวเพื่อไปยังซากรถจากนั้นก็คุกเข่าลงเพื่อตรวจสอบกล้องจับภาพการเคลื่อนไหวของเธอได้เล็กน้อยโนวาประหลาดใจมือที่สวมถุงมือมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยจากการปัดเศษขยะออกไปแสงอ่อนๆของสัญญาณไฟกระพริบสม่ำเสมอแสงไฟบนสัญญาณกระพริบเป็นจังหวะดวงตาของโนวาเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยเมื่อริมฝีปากของเธอเผยรอยยิ้มอันเปี่ยมความหวังแสงจากไฟสัญญาณที่เธอถืออยู่ส่องประกายอย่างแผ่วเบาทำให้เกิดเงาที่เคลื่อนไหวบนใบหน้าของเธอมีสัญญาณที่นี่ด้วยเหรอ จักรยานลอยฟ้าของเธอวิ่งไปตามหุบเขาในขณะที่เธอขับขี่เธอถือสัญญาณไฟที่ส่งสัญญาณเป็นจังหวะบังเกอร์ใต้ดินพังทลายไปครึ่งหนึ่งแต่ได้รับพลังงานจากเซลล์สำรองอย่างอ่อนโนวาลงไปในบังเกอร์ตามดีไว้ส่งสัญญาณไฟสลัวกระพริบสัญญาณไฟในมือที่สวมถุงมือกระพริบอย่างรวดเร็วดวงตาของโนวายังคงจ้องไปข้างหน้าอย่างไม่ละสายตาโดยมองไปยังทิศทางที่มองไม่เห็นโนวาผลักแผ่นโลหะขนาดใหญ่ที่เป็นสนิมซึ่งพิงอยู่กับเนินทรายออกไปเผยให้เห็นช่องโลหะกลมๆที่เป็นสนิมหนักและถูกฝังไว้ครึ่งหนึ่งโนวาลงบันไดที่เป็นสนิมด้วยความระมัดระวังฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นจากรองเท้าบูทของเขาลอยเข้ามาในลำแสงจากหมวกกันน็อกของเธอและแสงจากไฟสัญญาณในมือเธอโนวาก้าวไปข้างหน้าอย่างลังเลเมื่อมีเสียงคลิกและเสียงไฟฟ้าแตกเป็นระยะแถบหลอดฟลูออเรสเซนต์เก่าๆบนเพดานเหนือห้องค่อยๆสว่างขึ้นทีละดวงส่องสว่างทางเดินยาวที่เต็มไปด้วยฝุ่นเสียงฮัมเบาๆดังขึ้นจนได้ยินโปรโตคอล Echo 77 ระบุตัวตนผู้ใช้แล้วกำลังเริ่มลำดับความจำโนวาหันศีรษะไปรอบๆดวงตาของเธอเบิกกว้างสำรวจไปตามทางเดินพยายามหาที่มาของเสียงที่มองไม่เห็นเดี๋ยวนะ คุณเป็นใครที่นี่คือที่ไหนเสียง AI สถานที่แห่งนี้เก็บความทรงจำของโลกเก่าและคำเตือนของมันการเคลื่อนไหวช้าๆตามทางเดินโนวายืนนิ่งในสภาพแวดล้อมที่ทรุดโทรมฝุ่นละอองลอยอยู่ในอากาศเธอคิดว่าเธอกำลังตามหาของเก่าแต่เธอกลับก้าวเข้าสู่มรดกบางอย่างคำเตือนที่ถูกฝังไว้เพื่ออนาคตจอมอนิเตอร์มีเสียงแตกและกระตุกพร้อมกับสัญญาณรบกวนจากนั้นหน้าจอก็สั่นไหวและสว่างขึ้นเพื่อเผยให้เห็นภาพของเมืองในอนาคตสีหน้าของโนวาเปลี่ยนไปจากความตื่นตระหนกเป็นความตะลึงงันปากของเธออ้าค้างเล็กน้อยแสงที่สั่นไหวจากหน้าจอสาดส่องไปที่ใบหน้าของเธอจอมอนิเตอร์เปิดขึ้นพร้อมภาพของเมืองชายฝั่งที่ถูกน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นจนมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเล็กน้อยระดับน้ำทะเลค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆบนหน้าจอขณะที่คลื่นซัดเข้าใส่อาคารต่างๆที่ปรากฏบนจอมอนิเตอร์หน้าจอมอนิเตอร์สั่นไหวเล็กน้อยแสดงฉากที่น่ากลัวด้วยการเคลื่อนไหวเล็กน้อยเช่นควันที่ลอยขึ้นมาจากไฟไหม้
และฝุ่นที่ตกลงมาจากอาคารที่พังทลาย โนวาก้าวไปข้างหน้า 2-3 ก้าวอย่างลังเล จอภาพกระพริบ และแสงที่ฉายออกมาก็เคลื่อนผ่านหลังและผนัง โนวาเดินเข้าไปในห้องควบคุมอย่างช้าๆ พร้อมมองไปรอบๆ ห้องควบคุมเก่า มีแผนที่โฮโลกราฟิกและหน้าจอโบราณ แสงสีฟ้าอ่อนบนแท่นทรงกลมค่อยๆ สว่างขึ้นและสั่นไหวอย่างช้าๆ ขณะที่แท่นหมุนเบาๆ มองเห็นฝุ่นละอองลอยอยู่ในอากาศ ร่างโฮโลแกรมสีน้ำเงินโปร่งแสงสั่นไหวอย่างละเอียดอ่อน โนวายืนนิ่งและมองดูมันด้วยความสนใจอย่างสงสัย ภาพโฮโลแกรมสั่นไหวอย่างละเอียดอ่อนท่าทางยังคงเศร้าโศกแต่เด็ดเดี่ยว สื่อถึงความรู้แจ้งและความรู้สึกเร่งด่วน หากใครพบเห็นแบบนี้อย่าทำผิดซ้ำรอยเราอีกนะ ความเงียบไม่ได้หมายถึงสันติภาพ แต่หมายถึงการอยู่รอด ดวงตาของโนวาเลื่อนเล็กน้อย ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา สะท้อนถึงความเข้าใจ ความเศร้า และความมุ่งมั่นที่ก่อตัวขึ้น แสงโฮโลแกรมสีฟ้าอ่อนๆ สาดส่องลงมาบนใบหน้าของเขาอย่างละเอียดอ่อน แสงสีน้ำเงินจากสัญญาณไฟสว่างไสว บางทีอาจมีแสงช้าๆ อ่อนๆ บ่งบอกว่าแสงมีความเข้มข้นมากขึ้น มือที่สวมถุงมือจับมันไว้แน่น โนวาเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาแสดงถึงความมุ่งมั่นใหม่ แสงโฮโลแกรมรอบๆ ตัวเขาสั่นไหวและจางลง เขาเหลือบมองลงไปที่สัญญาณไฟที่ส่องแสงอยู่ในมือ จากนั้นมองขึ้นไปที่พื้นที่ที่ร่างโฮโลแกรมเพิ่งยืนอยู่ โนวาหันหลังและเดินออกจากห้องอย่างเด็ดเดี่ยว โดยถือสัญญาณไฟที่ส่องแสงอยู่ ด้วยความตั้งใจ โนวาปีนออกจากช่องประตูและยืนขึ้น มองออกไปยังดินแดนรกร้างในขณะที่สีของรุ่งอรุณเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ บนท้องฟ้า และสร้างเงายาวที่เคลื่อนไหวอย่างละเอียดอ่อน ดวงอาทิตย์ยังคงขึ้นสูงขึ้น ส่องแสงให้ทิวทัศน์มากขึ้น และแสงจุดเล็กๆ จากสัญญาณไฟยังคงชัดเจน การเคลื่อนตัวของสิ่งแวดล้อมอย่างละเอียดอ่อน เหมือนลมที่พัดฝุ่นผงอย่างอ่อนโยน